สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Hi, I'm Robert. ได้เวลาฝึกทำข้อสอบพร้อมเทคนิคดีๆติวกันฟรีๆกับ Eastland English This is our English test tutorial 1B. ในการทำข้อสอบบ่อยครั้งที่คิดว่าอ่านมาดีแล้วพร้อมแล้วมั่นใจมากแต่ทำข้อสอบไม่ทันอย่ารอให้ปัญหานั้นเกิดกับเรานะคะทำข้อสอบบ่อยๆจะทำให้เราคุ้นชินกับไวยากรณ์แล้วก็สามารถคาดเดาคำตอบแบบมีเหตุผลได้ในเวลาที่จำกัดมาเริ่มกันเลยค่ะ Directions. Choose the best answer to complete the sentence. Number 1 What blank when you fell out of the tree and broke your arm? A Was your doing? B Are you doing? C Were you done? D Were you doing? ในการหาคำตอบของข้อที่1นี้จะมีจุดสังเกตอยู่2ที่แรกก็คือคำว่า fail แปลว่าตกในที่นี้หมายถึงการตกลงมาจากต้นไม้เก็บไว้ในใจนะคะว่า fail เป็น verb ช่องที่2เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วในอดีตต่อมาให้มาดูที่ตัวเลือกทั้ง4ตัวจะเห็นว่าเป็นลักษณะของ verb be บวก verb ing ในเมื่อ fail เป็น verb ช่องที่2บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตตัวเลือกแรกที่เราจะตัดทิ้งได้เลยก็คือข้อ be boy เพราะเห็นคำว่า are เป็น verb ช่องที่1ค่ะคำตอบที่เหลือทั้งหมด3ตัวจะเป็น past continuous ก็คือ verb be was หรือ were บวกด้วย verb ing มาดูไทม์ไลน์นะคะถ้าลักษณะโจทย์แบบนี้ให้มามี tense ที่แตกต่างกัน2ตัวเขาต้องการจะทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องอะไร ตอนนี้ตัวเราอยู่ที่นี่ค่ะเหตุการณ์ต่อไปนี้ทั้งหมดที่อาจารย์จะอธิบายให้ฟังก็คือเหตุการณ์ที่จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือของพวกเราโครงสร้าง verb be ในที่นี้คือ was หรือ were บวกด้วย verb ing เขาเรียกว่า past continuous หมายถึงเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นอยู่ก่อนแล้วในอดีตอาจารย์ขอเรียกสั้นๆว่าเหตุการณ์ที่1เมื่อมีเหตุการณ์ที่1เกิดขึ้นต่อมาก็ต้องมีเหตุการณ์ที่2ก็ต้องเป็น verb ช่องที่2ค่ะพอนึกภาพออกไหมคะสีม่วงก็คือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เสร็จแล้วก็มีสีเขียวคือเหตุการณ์ที่2เกิดขึ้นมาแทรกกลับไปดูที่โจทย์จะเห็นคำว่า fell out of the tree หมายถึงตกลงมาจากต้นไม้ตรงนี้เป็น verb ช่องที่2เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแทรกต่อมาเหตุการณ์ที่1ที่เรากำลังจะมองหาจะต้องดูโครงสร้าง was were บวกด้วย verb ing ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเราก็จะใช้ subject was หรือ were บวกด้วย verb ing แต่ข้อนี้เป็นคำถามเราก็จะมีการสลับตำแหน่งกันนิดนึงเราก็จะใช้ was หรือว่า were subject แล้วก็ตามด้วย verb ing จากโครงสร้างที่อาจารย์อธิบายไปดังนั้นเราจะตัดข้อ C ออกได้เลยเพราะว่าไม่มี verb ing ค่ะเราจะตัดข้อ A ออกเพราะว่า your ไม่ใช่ subject ตามทันไหมคะสีม่วงๆคุณทำอะไรอยู่น่ะเหตุการณ์ที่1ตอนที่คุณตกลงมาจากต้นไม้เหตุการณ์ที่2ทั้งประโยคก็จะได้ว่า What were you doing when you fell out of the tree and broke your arm? Number 2 While I was talking with my friend on the telephone, my mom blank for dinner. A Called I. B Called me. C Calling I. D Calling me. โจทย์ในข้อนี้คล้ายๆกับโจทย์ในข้อแรกแต่ว่าอาจารย์จะให้จุดสังเกตที่แตกต่างกันไปนั่นคือคำว่า while ถ้าเห็นคำว่า while บ่งบอกว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่จะต้องมี was หรือ were บวกด้วย verb ing จากโจทย์ด้านขวามือที่อาจารย์ให้มาจะได้เป็นจุดสังเกตให้ผู้เรียนใช้ในการรับมือทำอย่างไรนะกับโจทย์ที่ให้ past continuous กับ past simple จำให้ได้นะคะถ้ามี while subject was were บวก ing ถ้าเห็นคำว่า when ขีดเส้นใต้เอาไว้ verb ที่ตามหลังมาจะต้องเป็น verb ช่องที่2ในข้อนี้โจทย์ให้เหตุการณ์แรกมาคือคำว่า while was were บวก ing มาแล้วเราก็จะได้เหตุการณ์ที่1ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็คือว่าขณะที่ฉันกำลังคุยอยู่กับเพื่อนสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ verb ช่องที่2ตัดข้อไหนทิ้งก่อนได้เลยข้อ C กับข้อ D dog เพราะว่าเป็น verb ing ทั้งคู่
เราได้ verb ช่องที่ 2 ที่เราตามหาแล้ว A กับ B ทั้งคู่เลยความแตกต่างอยู่ที่ I เป็น subject me เป็น object call เป็น verb ที่ต้องการ object ดังนั้นข้อที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ B-boy called me มาดูในด้านความหมายนะคะ ในขณะที่ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนเหตุการณ์ที่ 1 เกิดขึ้นก่อนต่อมาเหตุการณ์ที่ 2 เกิดขึ้นมาแทรกก็คือแม่โทรมาตามให้ไปทานข้าวเย็นทางประโยคก็จะได้ว่า While I was talking with my friend on the telephone, my mom called me for dinner. Number 3 I ran on the treadmill for 58 minutes yesterday, which means that I exercised for blank. A About an hour. B Exactly an hour. C Nearly half an hour. D Over an hour. การที่เราจะมาหาคำตอบในข้อนี้ได้เราจะต้องมีความเข้าใจในความหมายของแต่ละข้อก่อนมาเริ่มกันดูที่ข้อ A นะคะ about an hour เป็นการบ่งบอกว่าประมาณ1ชั่วโมงข้อ B exactly หมายถึงเป๊ะๆเลยในที่นี้ก็คือ1ชั่วโมงข้อ C nearly half an hour nearly หมายถึงใกล้ๆข้อนี้มีคำว่า half หมายถึงครึ่งชั่วโมงก็คือใกล้ๆกับครึ่งชั่วโมงข้อดี over เคยได้ยินไหมคะทำอะไรเวอร์ก็แสดงว่าเราทำมากจนเกินไปในข้อนี้ให้มา an hour 1ชั่วโมงใส่คำว่า over เพิ่มเข้าไปก็กลายเป็นเกินกว่า1ชั่วโมงอาจารย์บอกความหมายไปทั้งหมด4ตัวเลือกแล้วให้มาดูที่ keyword ในข้อนี้คือคำว่า 58 minutesพออาจารย์ให้คีย์เวิร์ดตรงนี้ไปหน้าปัดนาฬิกาลอยขึ้นมาเลยใช่ไหมคะว่า1ชั่วโมงมีทั้งหมด60นาทีดังนั้นข้อที่เราควรจะตัดออกก่อนเลยก็คือข้อ B-boy เพราะเห็นคำว่า exactly แปลว่าเป๊ะ1ชั่วโมงตรงเป๊ะก็คือ60นาทีข้อต่อไปที่เราควรจะตัดออกอีกก็คือข้อ D-dog เพราะ over แปลว่าเกินไป1ชั่วโมงมี60นาทีเกินไปก็จะต้องเป็น60กว่านาทีไปแล้วในข้อนี้โจทย์ให้มาแค่58ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะคะข้อ A กับข้อ C เราเลือกข้อไหนดีคะอย่าลืมนะคะว่าโจทย์แอบหลอกเรานิดนึงข้อ C จะมีคำว่า half มาด้วยหมายถึงว่าครึ่งชั่วโมงใส่คำว่า nearly เข้าไปแปลว่าใกล้ๆจะ30นาทีข้อนี้จึงตัดออกค่ะ an hour เท่ากับ60นาที about an hour ก็ประมาณ60นาทีอาจจะก่อนก็ได้พอดีเป๊ะหรือว่าหลังจากนั้นนิดนึงก็ได้นะคะทางประโยคก็จะได้ว่า I ran on the treadmill for 58 minutes yesterday, which means that I exercised for about an hour. เมื่อวานนี้ฉันไปวิ่งที่ลู่วิ่งไฟฟ้ามา58นาทีก็ประมาณเกือบจะ1ชั่วโมงแล้วนะ If you exercise for about an hour every day, you will get really fit. อาจารย์โรเบิร์ตบอกว่าถ้าเราพยายามจะออกกำลังกายทุกๆวันประมาณวันละ1ชั่วโมงเราจะต้องแข็งแรงแน่นอนเลยค่ะ Number 4 Blank, or 35%, of people from my area have different colored bags for their recycling and waste. A Under a quarter. B Almost a half. C Over 1/3. D Nearly a third. คีย์เวิร์ดตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือ 35%เวลาที่เราพูดถึงเปอร์เซ็นต์เราก็จะนึกถึงพื้นที่ในวงกลม1วงกลมจะมี 100% มาเทียบสัดส่วนกันนะคะข้อ A จะเห็นคำว่า a quarter หมายถึง4ส่วนก็แสดงว่าวงกลมนั้นแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนก็จะได้ 25%ต่อมาดูคำว่า under หมายถึงต่ำหรือว่าน้อยกว่า 25% แต่ว่าโจทย์ให้มา35นะคะดังนั้นข้อนี้จึงไม่ถูกต้องข้อ B half หมายถึงครึ่งหนึ่งถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวงกลมก็จะได้ 50% almost หมายถึงเกือบจะใกล้จะคำศัพท์ที่อาจารย์สอนไปก่อนหน้านี้ก็คือคำว่า nearly โจทย์ให้มา 35%ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ถูกต้องค่ะ
ข้อ C กับข้อ D เห็นคำว่า third ทั้งคู่บ่งบอกว่าวงกลมเนี้ยแบ่งออกเป็น3ส่วนแล้วเขาก็ถามหาแค่ส่วนเดียวก็แสดงว่าแต่ละส่วนนั้นน่ะแบ่งออกโดยประมาณ 33.3% จำคีย์เวิร์ดของโจทย์ไว้นะคะว่าเรากำลังจะหาคำไหนนะที่มีความหมายเทียบเท่ากับ 35% ข้อ C over สอนไปก่อนหน้านี้แปลว่าเกินไป1/3ก็คือเกินไป 33.3% เข้าข่ายแฮะเก็บเอาไว้ก่อนข้อดี nearly หมายถึงใกล้ๆหรือว่าเกือบจะ 33% แสดงว่าข้อนี้ขัดแย้งกับโจทย์ข้อดีจึงไม่ถูกต้อง Number 4. Over 1/3 or 35% of people from my area have different colored bags for their recycling and waste. เขาบอกว่าประชากรประมาณมากกว่า 1/3 หรือประมาณ 35% เนี่ยใช้ถุงหลากสีในการแยกขยะ Unfortunately, 35% of people separating their recycling and waste is certainly not enough to help the environment. We need to get closer to 100%. You can be a responsible person by separating your recycling from your waste. ถ้าอยากให้เปอร์เซ็นต์ในการแยกขยะเรามากขึ้นเราก็ต้องร่วมมือกันนะคะ Number 5 Blank, North America, is a continent that includes many countries. For example, Canada, blank USA, and Mexico. A The, an. B A, the. C A, no article. D No article, the. ดูจากตัวเลือกที่ให้มาก็จะรู้เลยว่าเขาจะทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ article ได้ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาจำแนกให้ดูนะคะว่า article แต่ละตัวนั้นเขาใช้กันอย่างไรบ้างเริ่มจากตัวแรก the เราจะใช้กับอะไรที่มีอันเดียวอย่างเช่น The sun, the moon. นอกจากนี้แล้วเราก็ยังใช้คำว่า the กับสิ่งของหรือสถานที่ที่เรากล่าวครั้งแรกไปแล้ว1ครั้งนะคะต่อมา the ใช้กับอะไรได้อีกบ้างใช้กับประเทศที่มีการแบ่งออกเป็นรัฐซะส่วนใหญ่อย่างเช่น The United Arab Emirates. The United Kingdom. The United States of America. เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ the ไปแล้วต่อมาลองมาดูซิว่าคำนามประเภทไหนที่เราจะไม่ใช้ article อย่างเช่นชื่อเฉพาะ Robert. Bangkok. Germany. Paris. แล้วก็จะรวมถึงประเทศซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะอย่างเช่น Thailand. I live in Thailand. Canada. I'm from Canada. ทั้งข้างหน้าคำว่า Thailand และข้างหน้าคำว่า Canada จะไม่มี article เลย ต่อมาเราจะมาดูการใช้ article อะเราจะใช้กับคำนามที่มีอันเดียวสถานที่เดียวสิ่งเดียวประมาณนั้นนะคะแล้วคำว่า and เราจะใช้กับคำนามที่มีเสียงขึ้นต้นด้วยสระ An apple. An orange. มาดูคีย์เวิร์ดในการเลือกหา article กันเลยค่ะคำว่า North America คำที่2คือคำว่า USA North America เป็นชื่อทวีปเราจะไม่ใช้ article จำได้นะคะส่วน USA เป็นชื่อประเทศที่แบ่งออกเป็นรัฐดังนั้นคำตอบที่เราได้เหมือนกันไหมคะในข้อ D dog no article ใช้กับ North America แล้วเราก็ใช้คำว่า the กับประเทศที่มีการแบ่งออกเป็นรัฐในที่นี้คือ USA ประโยคที่ถูกต้องก็คือ North America is a continent that includes many countries. For example, Canada, the USA, and Mexico. Number 6 I just bought a cute little puppy. Blank puppy is brown with white paws. A 1. B A. C The. D No article. ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะที่เขาทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ article กับคำนามให้ถูกต้องจำกฎต่างๆที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะว่าเราต้องใช้กับอะไรได้บ้างดังนั้นอาจารย์จะมาให้คีย์เวิร์ดเลยตัวแรกให้ดูที่คำนามคำว่า puppy a puppy ก็หมายถึงลูกหมาตัวน้อยๆดังรูปภาพที่อาจารย์เลือกมาให้ดูนะคะต่อมาในประโยคที่2เราเห็นอะไรเหมือนกันไหมคะ
คำนั้นก็คือคำว่า puppy จำกฎการใช้ article ในข้อก่อนหน้านี้ได้ไหมเอ่ย คือการที่เรากล่าวคำนามในครั้งที่ 2 เราจะใช้ article the ได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ลองมาดูซิว่าข้อ A one ทำไมถึงไม่ได้ ก็เพราะว่าในประโยคที่ 1 เขาให้มาคำว่า a puppy หมายถึงลูกสุนัขตัวเดียว ถ้าเราจะใช้ในส่วนที่ 2 ประโยคว่า one puppy เราสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อประโยคแรกใช้คำว่า puppies ถ้าเราใช้คำว่า one puppy ก็แสดงว่า 1 ในลูกหมาจำนวนกลุ่มนั้นๆ ข้อ B อะทำไมถึงใช้ไม่ได้ เพราะว่าประโยคแรกเราใช้คำว่า a puppy ไปแล้ว ส่วนประโยคที่ 2 เราจะใช้อะอีกไม่ได้ เพราะเรารู้แล้วว่าตัวไหน ข้อดี no article อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่า puppy เป็นคำนามที่นับได้ด้วย ดังนั้นคำนามที่นับได้เราจะใช้อะหรือใช้ the ถ้ามีการเฉพาะเจาะจง ถ้าเราจะไม่ใช้ article ก็แสดงว่าคำนามนั้นมี s หรือว่าเป็นพหุพจน์นั่นเองค่ะ I just bought a cute little puppy. The puppy is brown with white paws. ฉันเนี่ยเพิ่งจะซื้อลูกสุนัขมา1 ตัว แล้วก็ลูกสุนัขที่ฉันซื้อเนี่ยมีอุ้งเท้าสีขาวด้วยนะ If you could choose between these 3 puppies, which puppy would you choose? I would choose the one in the middle. อาจารย์โรเบิร์ตถามว่าถ้าคุณสามารถเลือกได้ เราจะเลือกสุนัขตัวไหนดีคะ อาจารย์เขาเลือกภาพกลาง ส่วนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ชอบด้านซ้าย แล้วคุณล่ะ Number 7 Mardi Gras is a worldwide party for which people often wear blank to cover their faces. A Dresses, B masks, C floats, D cakes. มาดูความหมายกันนะคะว่าในตัวเลือกแต่ละข้อนี้มีความหมายว่าอะไรบ้าง เพราะว่าเขาทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ความหมายในแต่ละข้อค่ะ Dresses, หมายถึงชุดหรือว่าเครื่องแต่งกาย masks, ตามในรูปภาพเลยนะคะ จะหมายถึงหน้ากาก floats, ให้นึกถึงวันลอยกระทง วันสงกรานต์วันแห่เทียนพรรษา จะเห็นว่ามีการประดับตกแต่งในสิ่งที่เคลื่อนไหวได้นั่นก็คือรถแห่นั่นเองค่ะ cakes, อันนี้ของหวานเรารู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ส่วนใหญ่ปรากฏอยู่ในวันเกิด มาดูที่คีย์เวิร์ดเลยค่ะว่าตัวเลือกไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของคำถามในข้อนี้ ตัวเลือกที่อาจารย์จะให้ตัวแรกก็คือคำว่า wear หมายถึงการสวมใส่ ดังนั้นก็ต้องมาดูก่อนว่าข้อไหนที่ไม่ใช่ ข้อ A กับข้อ B เข้าแก๊ปเก็บเอาไว้ก่อน ข้อ C หมายถึงรถแห่เอาไปใส่ไม่ได้ตัดทิ้งค่ะ ข้อ D ของหวานเรามีไว้กินภาษาอังกฤษคือคำว่า eat แต่ข้อนี้คีย์เวิร์ดให้มาคือคำว่า wear จึงไม่ถูกต้องค่ะ เราจะใช้คำว่า wear กับอะไรดีนะ เครื่องแต่งกายหรือว่าหน้ากาก มาดูที่คีย์เวิร์ดอีก1 ตัวค่ะ แล้วลองเดาคำตอบก่อนที่อาจารย์จะเฉลยนะคะคำนั้นก็คือคำว่า faces แปลว่าใบหน้าของพวกเรานี่แหละค่ะ cover ก็คือปกปิดใบหน้า สวมใส่สิ่งเนี้ยเพื่อปกปิดใบหน้า ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องได้เหมือนกันไหมคะ ก็คือข้อ B masks. Number 7. Mardi Gras is a worldwide party for which people often wear masks to cover their faces. เทศกาลมาดิกราเนี้ยเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลย เมื่อถึงเทศกาลนี้เมื่อไหร่ทุกๆคนก็จะต้องออกมาแต่งกายอย่างสวยงามแล้วก็ต้องปกปิดใบหน้าของพวกเขาด้วยหน้ากากหลากสีด้วยค่ะ Number 8 During their celebrations, you will often see fireworks and blank driving slowly on the streets. A Jazz bands, B steel drums, C floats, D costumes. วัดความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์อีกแล้วนะคะ ข้อ C กับข้อ D อาจารย์อธิบายไปแล้ว ส่วนข้อ A กับข้อ B เป็นคำศัพท์คำใหม่ Jazz ก็คือวงดนตรี Jazz นะคะ เห็นคำว่า bands เติม s ด้วยก็แสดงว่ามีหลายๆวง ข้อ B steel drums หมายถึงกลองเหล็ก
มีคำศัพท์ที่น่าสนใจรวมอยู่ในโจทย์ด้วยนะคะ เราจะได้นึกออกว่าเหตุการณ์เนี้ยเราจะเป็นยังไงบ้าง คือคำว่า celebrations คำศัพท์ตัวนี้เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจเพื่อจะได้บ่งบอกให้คนฟังเนี่ยสามารถจินตนาการว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นอยู่ celebrations หมายถึงการเฉลิมฉลองก็จะเป็นบรรยากาศรูปภาพประมาณข้างล่างนะคะ ต่อมาให้มาดูที่คีย์เวิร์ดของคำตอบในข้อนี้ ตัวแรกก่อนเลยคือคำว่า see fireworks ก็คือการชมดอกไม้ไฟหรือการเล่นพลุนั่นเอง คีย์เวิร์ดตัวต่อไปที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า driving slowly เราก็จะได้ว่าการเฉลิมฉลองมีการชมดอกไม้ไฟแล้วก็มีการอะไรนะ driving คือการขับเราสามารถขับอะไรได้บ้าง ข้อ A Jazz bands เป็นดนตรีเราขับไม่ได้ Steel drums ก็เป็นเครื่องดนตรีเราก็ขับไม่ได้อีก ข้อ C จำได้ไหมคะว่า floats หมายถึงรถแห่ดังนั้นสามารถไปด้วยกันกับคำว่า driving คือการขับรถแห่ไปแบบช้าๆบนถนน ส่วนข้อดีที่ไม่ถูกต้องก็เพราะว่ามันเป็นเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายมีไว้สวมใส่คำตอบที่ถูกต้องคือ C. Floats. During their celebrations, you will often see fireworks and floats driving slowly on the streets. ในระหว่างที่มีการเฉลิมฉลองกัน celebrations เราก็จะได้มีการเห็นดอกไม้ไฟ see fireworks แล้วก็จะมีการขับขบวนรถแห่ไปแบบช้าๆ floats driving slowly. Number 9. My friend and I have made plans already. We blank at the cafe at 1 p.m. this afternoon. A. Will meets. B. Will meeting. C. Are going to. D. Are meeting. ในโจทย์ข้อที่ 9 เรามีความจำเป็นจะต้องรู้กฎโครงสร้างของการใช้รูปแบบของ future form มีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาไล่กันทีละตัวนะคะ ตัวแรกเลย will บวก verb ช่องที่ 1 verb ช่องที่ 1 อาจารย์แค่เรียกง่ายๆนะคะ แต่จริงๆของมันเรียกว่า bare infinitive ก็หมายถึง verb ช่องที่ 1 แต่ว่าห้ามเติม s หรือว่า es ค่ะ รูปฟอร์มของฟิวเจอร์แบบนี้เราจะใช้กับอะไรที่จะทำในอนาคตแต่ว่าเราไม่ได้แพลนเอาไว้ ลองเทียบโครงสร้างตามกันไปด้วยนะคะ ดังนั้นเราสามารถตัด 2 ข้อได้เลยเพราะว่ามันไม่ตรงตามกฎก็คือข้อ A เห็นคำว่า meet ไหมคะ เติม s ด้วย ข้อ B ทำไมถึงไม่ถูกต้องลองตอบก่อนที่อาจารย์จะเฉลยนะคะที่มันไม่ถูกต้องก็เพราะว่า meet เป็น verb ช่องที่ 1 แต่ว่ามี ing ลงท้าย โครงสร้างที่ 2 ของ future form ก็คือ verb be บวก going to บวกด้วย verb ช่องที่ 1 หรือว่า bare infinitive นั่นแหละค่ะ ในด้านของความหมายในการนำไปใช้ข้อนี้จะใช้เกี่ยวกับกิจกรรมที่จะทำในอนาคตเราได้มีการวางแผนเอาไว้แล้วแต่มาดูสิคะว่าข้อ C มีโครงสร้างที่คล้ายกันแต่คำว่า to ไม่มี verb ช่องที่ 1 ตามท้ายค่ะโครงสร้างที่ 3 ในการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ future ก็คือ verb be ตามด้วย verb ing ก่อนที่อาจารย์จะมาเฉลยอาจารย์อยากให้สังเกตว่าโครงสร้างที่ 2 กับโครงสร้างที่ 3 จะมีลักษณะคล้ายๆกันสำหรับใครที่ยังจำโครงสร้างไม่เก่งก็จะเห็นว่ามีรูปฟอร์มของลักษณะ ing เหมือนกันแสดงว่ากิจกรรมที่จะทำในอนาคตนั้นได้มีการวางแผนเอาไว้แล้วความแตกต่างกันระหว่างโครงสร้างที่ 2 กับโครงสร้างที่ 3 เอาไว้ใช้เฉพาะสอบใน grammar เท่านั้นนะคะ B going to บวก verb ช่องที่ 1 เราจะใช้กับอะไรที่มีการวางแผนในข้อนี้เราก็จะเห็นคีย์เวิร์ดว่า 1 p.m. หรืออีกหนึ่งคำที่แสดงถึงว่าเราได้วางแผนไว้แล้วก็คือคำว่า made plans already มาดูกันนะคะว่าทำไมโครงสร้างที่ 3 ถึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ verb be บวก verb ing เราก็จะใช้ต่อเมื่อเรามีการนัดหมายกับบุคคลอื่นๆในการที่จะทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคตค่ะข้อนี้เราจึงตอบว่า Are meeting. Number 9. My friend and I have made plans already. We are meeting at the cafe at 1 p.m. this afternoon. ความหมายก็จะได้ว่าเพื่อนกับฉันเนี่ยได้วางแผนกันไว้แล้วนะว่าเราจะพบกันตอนเวลาบ่ายโมงตรงที่คาเฟ่เนี้ย
เห็นไหมคะ มันก็จะกลับไปที่โครงสร้างเดิมว่า verb be บวก verb ing คือการวางแผนที่ทำร่วมกันกับคนอื่นๆ ในที่นี้ก็คือเพื่อนกับตัวฉันเอง In this case, we have chosen the present continuous because it's a solid plan. However, other answers could be possible. We will meet. We meet. We are going to meet. All of these can and are used regularly by native speakers of English. อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าโครงสร้างนี้อาจารย์ให้ไว้สำหรับการใช้สอบข้อสอบ grammar แต่ถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงเราสามารถใช้ฟอร์มใดฟอร์มหนึ่งทดแทนกันได้นะคะอย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า What will you do after class? We will meet at the cafe at 1 p.m. this afternoon. Or, we are going to meet at the cafe at 1 p.m. this afternoon. Or, we meet at the cafe at 1 p.m. this afternoon. Or even, we are meeting at the cafe at 1 p.m. this afternoon. All are fine in usage. เห็นไหมคะเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเราต้องแยกส่วนให้ได้ส่วนแรกไว้เฉพาะสอบส่วนที่2เราต้องใช้ยังไงให้ถูกต้องตามที่เจ้าของภาษาเขาใช้กันค่ะ Number 10. My phone is broken and I need to contact my dad. Don't worry about it. Blank you my phone. A I am going to. B I'll lend. C I give. D I will give in. ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบอาจารย์อยากให้เราเข้าใจในบทสนทนานี้ก่อน A เขาบอกว่าโทรศัพท์เขาเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วเห็นไหมคะมันพังแบบนั้นแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะโทรหาคุณพ่อ B บอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะเขาจะอะไรนะโทรศัพท์ของเขาสร้างสถานการณ์แบบนี้ไว้ในใจเราเข้าใจเหตุการณ์แล้วก็ความหมายของบทสนทนาของ A และ B เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูสิคะว่าข้อ A โครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องอนาคตที่อาจารย์ให้ไปถูกต้องหรือเปล่าทบทวนกันนิดนึงนะคะ verb B going to ต้องตามหลังด้วย verb ช่องที่1แต่ในที่นี้ you เป็น pronoun ดังนั้นโครงสร้างไม่ถูกต้องข้อไหนนะที่เราจะตัดได้อีกที่มันไม่ตรงตามโครงสร้างได้เหมือนกันไหมคะก็คือข้อ D dog เพราะเห็นคำว่า will เราจะต้องตามหลังด้วย bare infinitive ก็คือ verb ช่องที่1ไม่เติม s ไม่เติม es แต่ข้อนี้มาเห็นไหมคะ given เป็น verb ช่องที่3ข้อ B lend หมายถึงการให้ยืม C give หมายถึงการให้ทีนี้เรามาดูซิว่าโครงสร้างของอนาคตอย่างที่อาจารย์บอกไปมีฟอร์มที่1 2 3จำให้ได้นะคะข้อไหนเป็นฟอร์มที่ถูกต้องของข้อนี้เราก็จะได้เหมือนกันคือข้อ B คำว่า will บวกด้วย verb ช่องที่1ในข้อนี้จะเห็นว่าเป็นการสนทนาไม่มีการวางแผนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเราจะใช้ future form verb willบวกด้วย verb ช่องที่1ซึ่งตรงกับโจทย์ในข้อนี้ได้เป็นอย่างดีข้อนี้อาจารย์ตั้งใจเขียนมาให้เป็นการลดรูปของคำว่า will แต่ถ้าเกิดเราเห็น apostrophe แล้วก็มี l 2 ตัวแบบนี้เราจะอ่านรูปเสียงออกเป็น I'll. This is called a contraction. A contraction is usually used with speaking. However, for academic writing, spell it completely without the contraction. ถ้าออกเต็มรูปจะได้แบบอาจารย์นะคะ I will lend ถ้าออกแบบลดรูปจะได้แบบ I'll lend. เดี๋ยวอาจารย์ยุดีจะออกเสียงคำว่า will แบบไม่ลดรูปแล้วก็อาจารย์โรเบิร์ตจะออกเสียงแบบลดรูปลองออกเสียงตามนะคะ I will I'll. you will You'll. we will We'll. they will They'll. he will He'll. she will She'll. it will It'll. Number 10 should be My phone is broken and I need to contact my dad. Don't worry about it. I'll lend you my phone. อยากฝึกทำข้อสอบดีๆอย่าลืมแวะมาที่ Island English นะคะ Thanks for learning with us. Please like and comment under our videos and don't forget to subscribe to our channel. ข้อสอบทั้ง grammar และคำศัพท์กำลังมาใหม่เรื่อยๆอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ See you next time. เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ Bye bye.